นี่การทำสมาธิเนี่ยในเรื่องนี้ที่พูดในเรื่องหลายๆอย่างแต่อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสตินะเรื่องสติที่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องสติทำไมหลวงพ่อเทศมาหลายวันหลายกันทำไมสติไม่ได้พูดถึงเลยเทศเรื่อยๆเลยพูดเรื่องสติให้ฟังให้ก่อนเรื่องสติคือเราเห็นครูบาอาจารย์ในหลายท่านหรือคนในหลายคนที่พูดกันอยู่บ่อยๆว่าการทำสติทำอะไรตัวอย่างมีสติ จะทำอย่างไรสติจึงจะมีความเข้มแข็งจึงจะมีความเจริญคำว่าสติอันนี้แปลว่าผมระลึกได้ถ้าเราสร้างสติเพียงอย่างเดียวก็เหมือนกับว่าเรารับมีดยานคมแล้วก็วางเอาไว้เพียงไม่ต้องเอาไปทำงานอะไรเลยวางนั่นแหละแทนที่จะเอามีดไปทำไปตัดไม้ไปไดหญ้าไปหั่นผักต่างๆก็ไม่เอาไปพอรับให้คมแล้วก็วางเอาไว้ถ้าเป็นอย่างนั้นผลประโยชน์ในการรับมีดจะมีไหมก็ไม่มีถ้าทิ้งไว้นานๆเข้าทีนี้คมมีดก็อาจจะเป็นสนิมได้เมื่อสนิมเกิดขึ้นกับคมมีดได้คมมีดก็ต้องสึกหลอไปเพราะสนิมกินคมมีดนั้นอีกครั้งหนึ่งมันก็หมดไปแล้วก็รับใหม่รับแล้วคมแล้วก็วางไว้ไม่ต้องทำงานอะไรเลยแล้วก็อีก4-5 วันหรือ10 วันหรือเดือนก็สนิมขึ้นอีกก็รับอีกถ้าทำอย่างนี้ประโยชน์จะเกิดขึ้นกับมีดของเราไม่เกิดขึ้นแน่นอนแทนที่จะไปหั่นผักไปต้มไปแกงหรือไปดายหญ้าถางป่าถางไผ่เนี่ยก็ไม่เอาไปฟันปล่อยให้สนิมกินเฉยๆเนี่ยประโยชน์ไม่มีกับมีดนั่นเลยอันนี้ฉันใดการตั้งสติหรือการสร้างสติขึ้นมาแล้วถ้าเราไม่เอาสติไปประกอบในการพิจารณาธรรมะสติตัวนี้ก็เท่านั้นมีคุณค่าอะไรมันกับมีดที่เราสร้างผลลัพธ์ขึ้นมานั่นแหละนั่นแหละสติเป็นอุบายเสริมอะไรเสริมสมถะเสริมวิปัสสนาเสริม2 อย่างถ้าผู้ทำสมถะก็ต้องอาศัยสติเป็นของเสริมผู้เจริญวิปัสสนาก็ต้องสติเป็นของเสริม2 อย่างอย่างนี้ฉะนั้นเรียกว่าการสร้างสติขึ้นมาต้องให้รู้จักประโยชน์สติเอาไปประกอบในการทำงานดังอธิบายเปรียบเทียบไปฟังเหมือนกับมีดที่ว่ามานั้นจึงจะมีประโยชน์สติเท่านั้นเพียงสติขึ้นมาตั้งขึ้นมาเป็นพุทโธพุทโธแล้วก็เสื่อมไปเสียแล้วก็ตั้งขึ้นใหม่แล้วก็เสื่อมไปเสียก็ตั้งอยู่อย่างนี้ไปถึงวันตายก็มีอะไรเกิดขึ้นเท่านั้นเองสติเพราะเราไม่ได้ใช้งานอย่างอื่นเอาจะมาใช้ปัญญาจึงได้ผลยังเราเห็นมีคนใดคนหนึ่งมาถามหลายคนนั่นแหละว่าไปภาวนาที่สำนักไหนไม่รู้จำไม่ได้ยกมือขึ้นยกมือลงที่ว่ามาน่ะจะไม่ได้ว่าสร้างสติสร้างก็สร้างไปเรื่องของท่านแต่สำหรับอุบายของเราการสร้างสติมันต่างกันสติแปลว่าอะไรสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวระลึกได้เรื่องอะไรเอาสติระลึกได้ไปเสริมปัญญาระลึกได้เรื่องอันนี้ระลึกเรื่องการแก่การเจ็บการตายระลึกได้ขึ้นมาเอาพิจารณาต่อเราระลึกว่าแต่ก่อนมาหรือวันก่อนมาเราเคยมีทุกข์อย่างนี้เอาระลึกได้ขึ้นมาเอาพิจารณาต่อระลึกได้ของสิ่งใดเอาสิ่งนั้นมาพิจารณาจึงมีประโยชน์สติคือความระลึกได้นั่นเองแปลอย่างนั้นสัมปชัญญะคือความรู้ตัวคือรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นลักษณะอย่างไรมันมีทางโลกหรือทางธรรมฐานะอฐานะสิ่งที่ควรหรือไม่ควรต่ำหรือสูงต้องรู้จักรู้ตัวเสมอตัวอย่างเราเป็นผู้หญิงก็ต้องรู้ตัวเป็นผู้หญิงฐานะของผู้หญิงทำอย่างไรอยู่อย่างไรปฏิบัติตัวอย่างไรจึงสมฐานะของผู้หญิงรู้ตัวเป็นผู้หญิง
อย่างผู้ชายก็ต้องรู้ตัวผู้ชายว่าฐานะของผู้ชายทำอย่างไรนี่ยังกระต่ำหยาบธรรมดาอย่างพระก็ต้องอยู่แบบพระรู้ตัวเองเป็นพระแต่ว่าเราเป็นฆราวาสญาติโยมเป็นนักปฏิบัติเนี่ยต้องรู้ตัวว่าเราเป็นนักปฏิบัติจะไปอยู่บ้านก็ดีอยู่กับเพื่อนฝูงก็ดีก็ต้องรู้ตัวเราเป็นนักปฏิบัติดังเรามาวันนี้ที่บ้านของเราก็รู้ว่าลูกของเราหรือแม่ของเราเพื่อนของเราไปภาวนาปฏิบัติเป็นนักปฏิบัติคนหนึ่งขณะนี้ไปปฏิบัติที่วัดป่าบ้านคอกเราต้องรู้จักว่าเราเป็นนักปฏิบัติมาปฏิบัติที่วัดป่าบ้านคอกรู้ตัวอยู่เมื่อเรากลับไปบ้านก็ต้องรู้ตัวอยู่ว่าเราเป็นนักปฏิบัติคนว่าเราจะไม่ควรทำอะไรเราจะพูดร้ายคนอื่นเขาให้ฟังมันไม่สมศักดิ์ศรีกับนักปฏิบัติพูดตัวอย่างนี้แต่ก่อนเราเคยพูดให้คนนั้นพูดให้คนนี้แบบประจบประแจงก็ดีพูดให้คนอื่นเกลียดชังก็ดีนะต่างๆพูดถึงไม่ดีไม่งามมันต่อไปเราเป็นนักปฏิบัติต้องรู้ตัวเราเป็นนักปฏิบัติเราไม่ควรพูดเหมือนเดิมต้องเปลี่ยนแผนเสียใหม่